det er kæmpe. Ja. Hold det op, mor. Ja. Prøv at tage. Jeg ved, fordi du ikke kan huske det. Mor, kigger du efter det? Mit? Ja. Eller det var dit? Ja, jeg skal bare kigge efter det. Ja. Så jeg kan ikke så Fordi jeg skal gøre det, mor. Gågej. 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 Har du farvet den der, da du var lille? Nej. Hvad laver du så? Det er kopkort. Du skal bare tegne. Ej mor, det er sådan nogle lektier Ja. for din skole. Du skal bare skrive efter det kopkort. Kokurt. Ja, det er kokfej. Ej, ko. Skal mor tegne, og du maler? Skal jeg gøre det? Nå, kylling. Ja, men det er lidt svært. Men jeg tegner. Ikke sådan der, men bare kylling. Ja, bare en kylling nu. Bare en kylling er du. Skal du tegne med blyant først? Okay. Og det der, du skal ikke blive sur. Du skal tegne med blyant, så kan man jo slet. Det der, du skal bruge bare male jo. Hvordan tegner man kylling? Det er bare fordi, de har sådan en rød op. Ja, så gør du bare. Okay, så sidder jeg ikke mere. Okay, jeg gør det. Skal jeg bare lave nogle ben? Har du overhovedet 2 ben? Nå, lige. Må jeg godt gøre det? Ja, så jeg kan ikke tegne det. Jeg prøver, men det er svært at tegne kylling. Det er de fine nok.
jag ska glömma om mig så det är bara ur det hit. Så är det en. Femmo! Jag är inte så god! Jag är whisky. Okay, Ska det så hänga på? Diom. Anya ปล่อยมือให้น้องเล่นด้วยเดี๋ยวลูก ปล่อยมือให้น้องเล่นด้วยเดี๋ยว I can't eat. Stop. ลองดีดดูสิลองดีดได้ไหมลองดีดโอเคโอ้แม่ทำอย่างนี้ดิลูกอันนี้กีตาร์ไฟฟ้าแต่มันพังแล้วพี่น้องไม่มีใครเล่นเป็นหรอกในบ้านเนี้ยอันนี้เป็นของฟ้าแต่มันจะใส่กับบลูฟ้าก็เล่นไม่เป็นหรอกมีอยู่2 ตัวใช่ไหมอันนี้ให้พี่อัญญานะตัวนี้ให้พี่อัญญาแม่ชอบเล่นเหรอลูกแม่ชอบเล่นกีตาร์เหรอลูกเอาลองดูแต่ตัวเป็นสายลุงว่าสั่นสายกีตาร์ลูกว่าแมนสายลุงโอเคโอ้ยผมมาลูก ให้แม่ทำผมให้ใหม่ไหมคะวันนี้อัญญาช่วยแม่คั่วข้าวคั่วนะลูกเราจะกินน้ำตกหมูกันจ้าวันนี้เรามีเมนูข้าวเหนียวอีกแล้วพี่น้อง วันนี้น้องอัญญาช่วยแม่ทำข้าวคั่วจ้าพี่น้องดูสิกระจัดกระจายไปหมดเลยนั่นเห็นเหรอโอเคต้องใช้ข้างนี้ขนาดใส่จ้ะพี่น้องช่วยคั่วแล้วช่วยตำด้วยนะลูกนะดูเย็บเอาไหมนั่นเนี่ยช่วยคั่วแล้วก็ช่วยแม่ตำด้วยนะตำเร็วๆเอาแฟร์เว้ยอันนี้จีไฟส่วนนู้นโอ้
Har du för nöjd med det? Nogle der er blevet slået ihjel. Nej, ikke slå ihjel, det er slå.ตกติดมันนิดๆตรงเนี้ยส่วนเนี้ยพูดก่อนถ้าพูดให้พี่น้องฟังดิวันนี้หนูจะกินข้าวเหนียวพูดสิคะวันนี้สวัสดีค่ะโอเคแล้วบอกก่อนวันนี้หนูจะกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวแซ่บปะเอาวันนี้อาบน้ำยังเนี่ยโอเคผมยาววันนี้อาบน้ำยังคะหนูอาบน้ำยังคะอาบแล้วเหรออาบแล้ว Skal vi have saftevand eller noget? ยาค่ะโอเคเดี๋ยวแม่ทำข้าวฮอดพี่น้องเสร็จแล้วหอมข้าวคั่วพี่น้องหอมข้าวคั่ววันนี้มาในรูปแบบน้ำตกนะพี่น้องกำลังหมักบะใส่พริกด้วยจ้าสีฟ้ามันเป็นกระแสบฟ้าเดี๋ยวลองชิมดูดิน้ำตาลนิดนึง Det er i stedet for hakket. ตัวนี้เลยน้ำตกมันไม่ใช่ลาบมันคือน้ำตกหมูแต่นั้นได้เห็นเลยลาบหมูเป็นเดียวจีน้ำตกฟ้าลองชิมดูอร่อยยังที่มังเล้งเลย Nej. แซ่บดาวเพื่อนเล่นดิเสร็จแล้วลูกกับข้าวเสร็จแล้วลูกเร็วๆจะต้องไปหาผักมาด้วยสวัสดีจ้าพี่น้อง Har du ikke sagt noget? แล้วก็เสียสิบอกว่าท่านมูโคตรหน่อยก็มูกับบอกว่าท่านมูเนาะโอเคเมนูอาหารก็เรียบร้อยแล้วนี่ไงใช้ด้วยกันโอเควันนี้แม่จะพามาปั้นข้าวเหนียวสู่ผิดฟ้าดูนะคะ Noget rødt pulver. น้ำโต๊ะมูแม่ Det er også stærkt. อันนี้ของแม่ตำถั่วเพราะแม่มีแบบเผ็ดๆลองปั้นข้าวเหนียวดูอย่า Skal du have noget หน้า mad? แบ่งน้องด้วยเนาะโอเคอุ้ยอันนี้มันร้อน
เขาสิ Ska du bara så? Okej. อันนี้วางไว้ตรงกลางจะได้กินด้วยกันนี่ปั้นข้าวเหนียว Jag ska ha stora fisk. โอเค Östman. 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 อืม Det skulle smaka. Är det แม่ทำสุดฝีมือแล้ววันเนี้ย Jag känner ju snabbt. Men vad speciellt. โอ้โห Jag kryssar. Asti.